ไปแล้วไปแล้วไงวะจอกฮะจอก จอกโอ้จอกใส่รั้วอยู่ เพื่อนหาคุ้มกูเห็นมันบอก นั่งเบิ้งอยู่โยไปใส่เจ้าของเบ็ดมาสนอก เดี๋ยวผมชูเอาไว้เอา โอ้เห็นว่าเป็นเนาะ โอ้ยแลนลอยเวียดนามเลย คันนี้ก็ตอดเลยไปแป้งยังมุ้นอ่ะ เออ ตอดโดนหลายเสียอยู่เกินหาคนไปใส่สนอก เดี๋ยวผมมาหมุนจิ้วจิ้วจิ้วโน่นเนาะ จะนั่งยังสิ นั่งเบิ้งอยู่ตอนนี้มาถกพอดี ตีเขาตบพอดี ไปเบิ้งกันหน้าพุ่นก็ยังก็มาถกพอดี เห็นน่วมอยู่ คันยบเอา คนไปใส่หมดดิ เจ้าของไปซะสนอกนี่ย่างไปนำทางไปเอิ้นหาซะเนี่ย โอ้แม่มอโลอยู่ อยู่นี่มีตัวใหญ่มา โอ้มอโลอยู่ มอโลอยู่แล้วจะมาคอยเลี้ยงมาอยู่เนี่ยต้องคอยล้มก็ได้คอยเป็นคนอ้วนเนี่ยถ้าขลาดมาเดี๋ยวเสียอีก ลงยาก ลงยาก เดี๋ยวเย็นข่อยเลียนมาบ่ลอยเมียตัวใช่สิท่านข่อย เขามีโฮมหมดตัวเนี่ยโฮมเบิดมือตัวเนี่ย ผมเบิดมือเลย โอ้เขาทาน ต้องมาเฮ็ดบันได ให้บันไดเอา เพิ่งเฮ็ดแนวขึ้น หาไม้ไม่เฮ็ดบันไดลงไปตัดไม้หอยเศษนี่เฮ็ดมัดบันไดลงไป เดี๋ยวหาไปเห็นเจ้าของเว้ย ไปนุ่จันทร์ กระจอกกระจ จ อ อก กก็จอก มาต่อว่าสักอ่ะ ตัวกับมือเต้าบนว่า หัว เอามาปลดเนี่ยแขกเสีย เขาเป็นบ้าอย่างจำไหนน่ะนั่งจมอยู่ขนาด จมให้ร้านที่มาเอาท้อให้ หัวจมเพียงอันผมเอารถขึ้นมา เดี๋ยวมาจมไป คุณ เอา หัว ไป เพียงเอาลงให้เอาขึ้นให้อาจจะรถเขาจะหายล้างเดท่านผมนอนพันมันเอาตัว บอกยังอยากเรากับพิมพ์นะคันละเมาแล้วเนี่ย เป็นตะที่ลงที่อะไรวะ เป็นตายันอยู่ว่ะคนคนเนี่ยนี่ยังนี่ยังเดี๋ยวมาอดยังนี่ยังเดี๋ยวมา โอ้ เขาได้ตกถึงนี้เนี่ย โอ้ยว่ามันบ้านเขาเนี่ยผมก็กันมันรถยางหนีผมตกอยู่ให้น้าผมเหลือหาว่าผมไปดับเตียงดินเส้นเอาจังเล็กเดียวโคตรเนี่ย เขาตกถึงนึงแล้วนะเว้าบ่รู้เรื่องทีละเว้ายังตันยังที่ยังทีละทั้งที่เขาบริเหตุได้ทำเนี่ยปวดบ่ได้เขากับมึนกันเนาะเขากินเรากับมึนหนากันเนาะใส่เอาท่านเนาะถึกจบแล้วมิดชัดนี่เขาบ้านลิบโอ้เป็นไรคนมันก็เป็นสี่ว่ากันโอ้หมอโลคนนึงเนี่ยคันนี้ก็ตอดที่กันแน่น่ะคันนี้ก็ตอดที่เป็นไปแป้ง
แต้ม2ครับเอาอีกแล้วครับเอาแล้วประมาณสวยๆนะครับ
นี่ก็คือผลงานของมือนี้นะครับเนาะเป็นปลาจอก2 ตัวกระปัดกระมังนะครับ3-4 ตัวถือว่าสุดยอดด้วยครับวันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ